출발,เฮ้ยดูแล้วหนูเวียนหัวแล้วเนี่ย ตึกถล่มมาแล้วว้าวของเขาหน้าหนึ่งเลยทุกคน เฮ้ยดูแล้วเฮ้ยหนูเวียนหัวแล้วเนี่ย ตึกถล่มมาแล้ว ว้า